สวัสดีค่ะซัมมณีชัยสันสุขนะคะชื่อเล่นชื่อตุ๋ยค่ะอาชีพที่ทำอยู่ตอนนี้เป็นศิลปินนะคะก็เน้นวาดรูปเป็นงานจิตรกรรมค่ะได้ทำผลงานที่ดีแล้วก็ได้จัดแสดงงานที่รู้สึกว่าดีที่สุดในชีวิตเดิมเคยเป็นสถาปนิกมาก่อนนะคะแต่ว่าระหว่างที่ทำงานเป็นสถาปนิกก็เริ่มทำงานศิลปะแต่เป็นเริ่มจากงานอดิเรกแล้วก็เริ่มจริงจังมาเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อ7 ปีที่แล้วก็คือได้ลาออกจากงานสถาปนิกแล้วก็เปลี่ยนมาทำงานศิลปะแบบจริงจัง full time artist เลยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มพัฒนางานของตัวเองจากเดิมที่วาดเป็นเรียลลิสติกตอนนี้ก็คือเปลี่ยนมาทำเป็นกึ่งเขาเรียกว่า semi abstract ค่ะมีความเป็นธรรมชาติอันที่หนึ่งเนาะมีความเคลื่อนไหว movement แล้วก็ช่วงนี้ก็อินกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็กระบวนการทำงานจริงๆตอนนี้เหมือนเป็นการทำงานแบบใช้ความคิดครึ่งหนึ่งใช้ความรู้สึกครึ่งหนึ่งก็คือว่าเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเราปล่อยให้สีมันไหลอยู่บนแคนวาสอะค่ะเสร็จแล้วเราก็มาจินตนาการต่อจากสีที่อยู่บนแคนวาสอีกทีหนึ่งโดยขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเราคิดเรื่องอะไรมีหัวข้อที่เราสนใจคืออะไรเช่นสิ่งแวดล้อมเรื่องของอากาศหรือว่าเรื่องของธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็ยังไม่ได้มีสูตรลับอะไรชัดเจนนะคะแต่รู้สึกว่าในแต่ละชิ้นมันก็จะมีความโดดเด่นของแต่ละชิ้นของแต่ละสีแตกต่างกันหรือว่าณตอนนั้นเราคิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราสูตรลับก็คือเรารู้สึกว่าเราปล่อยให้งานให้สีกับน้ำมันทำงานเป็นแบบธรรมชาติของมันเองแล้วเราก็ค่อยมาคิดต่อเหมือนเราสื่อสารกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อารมณ์นั้นเหมือนเราคุยกันเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นก็เล่าก่อนคือจริงๆจากที่ทำงานเป็นสถาปนิกเนาะแล้วก็เริ่มจากการวาดรูปที่เป็นเรียลลิสติกแบบแลนด์สเคปวิววัดวังคนคือลองมาทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยากวาดอะไรจากสิ่งที่ตาเห็นหรือว่าสามารถอยากสร้างอะไรจากสิ่งที่นอกเหนือจากสิ่งที่ตาเห็นก็คือโดยใช้จินตนาการประกอบเข้าไปก็เริ่มผลงานก็เริ่มจากเรียลลิสติกปรับมาเป็นอิลลัสเทชันเหมือนกับเริ่มแบบคิดคราวนี้ก็คือว่าจากจินตนาการสิ่งที่เราคิดแล้วก็เริ่มเปลี่ยนจากสิ่งที่เราคิดมาเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า improvise อะเหมือนเรามองเห็นสีกับน้ำที่มันทำงานอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็จัดการกับมันอะไรเงี้ยด้วยความรู้สึกเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกประมาณนั้นนะตอนนี้ก็คือเลยกลายเป็นผลงานที่เห็นอยู่ปัจจุบันที่เป็นเหมือน semi abstract ประมาณนี้ค่ะก็โดยส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนที่เติบโตมากับธรรมชาติคือเมื่อก่อนบ้านมีแบบต้นไม้รอบบ้านแบบเป็นสวนสีเขียวเรียกว่าเขาเรียกอะไรเหมือนพื้นที่สีเขียวเยอะๆรอบๆบ้านอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราผูกพันกับธรรมชาติรู้สึกเชื่อมต่อมีอะไรคอนเนคกับธรรมชาติเวลาเรามองต้นไม้รอบๆตัวเราจะเหมือนเริ่มเห็นแพทเทิร์นอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะนำมาต่อยอดในการสร้างผลงานอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกกับมันมากเป็นพิเศษเหมือนเป็นจริงๆก็คืออาจจะเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานแต่ละเซตแต่ละคอลเลกชันก็ได้นะตอนนี้ก็สนใจอย่างที่บอกค่ะคือจากเดิมที่เราเริ่มจากการวาดรูปที่เราเสนอในเรื่องของแอสเธติกหรือสุนทรียศาสตร์เกี่ยวกับธรรมชาติซะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เหมือนเราเริ่มสนใจเกี่ยวกับปัญหาที่มันอยู่ใน environment ที่เราเผชิญกันอยู่เช่นเรื่องฝุ่นเรื่องน้ำเรื่องอะไรต่างๆเนี้ยค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็คือเราอยากนำตรงส่วนนั้นอะออกมาสื่อสารในรูปแบบที่เราวาดที่เราทำงานศิลปะขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นแล้วก็คือที่สนใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าศิลปะมันน่าจะบอกอะไรได้มากกว่าแค่ความสวยงามอยากให้งานของเรามันมีความหมายที่แบบอย่างน้อยเราก็จะช่วยสิ่งแวดล้อมด้วยการสื่อสารอะไรบางอย่างให้กับคนดูอะไรเงี้ยค่ะก็คงเป็นเรื่องของการอยู่ให้ได้ ด้วยงานศิลปะที่เราทำเนี่ยแหละค่ะเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับเรามากแล้วก็เพราะว่าเราก็ไม่ได้เติบโตมาในเส้นทางศิลปะตั้งแต่แรกนะคะก็คือเหมือนตอนนี้เราก็เหมือนใช้ชีวิตด้วยการเรียนรู้และทำงานศิลปะไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็จะมีแบบหลายปัจจัยมากๆเลยในการเป็นศิลปินคือมันไม่ใช่แค่แบบว่าคุณวาดรูปได้อย่างเดียวมันมีอย่างอื่นที่นอกเหนือจากนั้นอีกอะไรเงี้ยเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องของเงินอะไรเงี้ยนี่ก็จะมีส่วนอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของคุณภาพงานที่มันจะต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็อยู่มาได้7 ปีแล้ว วันนี้อยู่มาได้7 ปีแล้วก็เรารู้สึกว่าเราก็โตขึ้นเรื่อยๆในเส้นทางนี้เหมือนกันจากที่แบบเริ่มจากศูนย์เลยที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับศิลปะตอนนี้เราก็เริ่มแบบมีการเรียนรู้มากขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นได้แสดงงานในสถานที่ใหญ่ๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแบบได้คุยได้มีสังคมในศิลปะรู้จักคิวเรเตอร์ได้ดูงานดีๆของศิลปินมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้เรารู้สึกภูมิใจที่เราตอนนี้อยู่มาได้ 7 ปีแล้วถ้าเป็นแบบ full time นะคะโอเคแค่แบบคนดูแบบดูแล้วมีความรู้สึกหรือมีความเห็นกับผลงานของเราหรือแบบอยากจะพูดคุยกับเราก็รู้สึกดีมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบอยากให้คนดูเป็นส่วนหนึ่งของงานศิลปะที่เราทำด้วยการแบบเขาใส่ความรู้สึกที่เขาเวลาดูงานเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกก็คือว่าที่รู้สึกดีคือเหมือนเวลาดูแล้วเขามีคำถามอะไรบางอย่างที่อยากจะถามเราว่าแบบอันนี้เราคิดยังไงเหมือนดูแล้วแบบมีคำถามต่อแล้วมันก็เกิดบทสนทนาขึ้นทำให้แบบได้แชร์ไอเดียกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้แลกเปลี่ยนมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้พัฒนางานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าผลงานของเรามันดูแล้วแบบสบายดูมีอิสระสบายสีสันสวยงามสีสันบางอย่างก็เหมือนแบบบางทีมันก็ช่วยเรื่องความรู้สึกให้กับคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆไม่ได้มีแผนอะไรยาวๆนะคะแต่คิดว่าสิ่งที่ศิลปินทำได้แล้วคอนโทรลตัวเองได้ตอนนี้ก็คือการทำงานคือทำงานให้ผลงานตัวเองออกมาดีมีคุณภาพแล้วก็สามารถสื่อสารหรือให้ประโยชน์อะไรกับสังคมได้บ้างก็ดีแต่อย่างน้อยก็คือผลงานเนี่ยก็ตอบสนองความเขาเรียกตอบสนองชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยสำหรับศิลปินหน้าใหม่เนาะก็ไม่มีอะไรก็คือทำงานและอดทนต่อไปเพราะว่าจริงๆคือเราว่าเส้นทางนี้มันใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์สิ่งที่เราทำมันไม่ใช่แค่ปี2 ปีเราว่ามันมากกว่านั้นแบบ10 ปีขึ้นไปอะไรเงี้ยบางคนนะสำหรับบางคนอาจจะแบบ10 ปีขึ้นไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการลองผิดลองถูกไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้แล้วก็ฝากถึงผู้ติดตามผลงานด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราจะมีงานแสดงกับเจริญอาร์ต
Gallery นะคะที่อยู่ย่านเจริญกรุงนะคะก็ฝากติดตามผลงานแสดงกลุ่มครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ